ละโนเอาละนี่จังว่าสาธุสาธุสาธุพุทธรัตนังธรรมรัตนังสังฆรัตนังแล้วหานี่ว่ากุกุสันโธโกนาคามโนกัสสะโปโกตมุแล้วว่าเสียเรียเมตโยล้วนแต่นว่าพุทโธจงมาปกมาหวังสาธุด้วยคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ถึงคุณศีลคุณท่านอยู่ในวัดใดว่าให้เริ่มให้มาปกมาคุ้มให้มาคุ้มมาบังให้มากังมาเลื่อมในคืนโอละนอนอคุณเอาละฮะนี่จังว่าสาธุเรือกากอนอบน้อมนิ้วถวายบาทปังคุ้มขอให้สมใจนึกผู้ที่มาลำลองขอให้เสียงกองกาได้ยินไกลไปตัวสาธุเรือขอพระอินทร์อยู่ฟ้าลิงเลี่ยมพอลงสาธุเรือขอให้คุณนูเจ้าคงว่าผู้สอนสั่งขอให้มาเลื่อมกังตัวขาพูนลำนำทางพอได้ทำยาพาดสาธุเรือก็นักปัดกับผู้ดิ่งเลี่ยมพอละมองลาสะบองของขาจะไปแค่ไรเลียนเหมือนนั่นละเหมือนนาที่เมียนผู้ใดริ้วเลียนริ้วสาธุเรือลำอยู่วัดกายให้เป็นกรรมลำไงทำกายให้เป็นบาแผ่มาห้องกับพญาไว้ใส่ซองราชเดชคุณเลยให้สมองผู้กับพญาการเสื่อมเหลี่ยมไปได้ยินแม่นลำกับนั้นลำนักเอวสาธุดื้อก็ให้กินนอมดอกตะปองเท่าชูเสียบังก็ละความเจียนมันหุ่นพนังตั้งยำมาเทียมลูกกายนี้เป็นห่างไกลขอให้ได้สมดังใจปองขอให้ได้สมดังใจปองให้สมองข้าได้ผู้เรือนป่าบักตุงกินยาได้มีข้าก็มวยอะไรจังอย่างจังดื้อเมียจังได้กันผู้ใดริ้วบอลถอยทางหัวขี้นะทันยันปะต่อยต่ำเกินคนให้เรื่องเมียมาสูงกว่าเขาผู้ที่มาลำหลองสะบองของตากะใบป่านมาเรียนคนเดิมเมียคนในเรียนลงแต่ผู้คงกว่ากะบ่ปันนับแต่นับผู้กะได้แข่งทางใดนับแต่ด้านผู้กันแข่งทางใดบ่นั้นเดิมมีเกินบ่นั้นเลี้ยงกันลำหลองพระคุณโนจะผู้เทียมกายาได้หันก็มาเริ่มตั้งตัวกะผู้ลำเอาหันนี้กะจังสันลาเอาหันนี้กะจังสันลามือนี่เป็นวันตามาเอาบุญคุณพอคุณมาส่องเนียนเต็มกว้างกว่าสนามคนไหลมาจังน้ำห้องโหสมบุญได้คุณของผมผู้ที่ลำวันนี้หมอลำดีจะมาแล้วพวกคนแซวเนียนลางรอคอยฟังเต่ามือคอยจ้องใส่บุญว่าจังผมแม่นได้แล้วเท่าแค่กะดีใจแม่นไผ่ดีใจยินยกหลบไปหาถึงสิได้เห็นว่าคนโกผู้ลำสมมวนสมควันเดือพี่น้องมาเร็วเจียวฟังคักเดือบวกเจ้ามืออื่นเสียนใดที่เดือบ่เสียใหญ่ไผ่หลังผู้ที่ฟังลำหน่อยไผ่ได้ฟังลำไป10 ปีก็บ่เปิดบนเดิมแม่บุญจะเกิดจังพอเห็นก่อยเทียนงามผู้มาพังอยู่นี่ใครเนี่ยบุญหลายผมนั้นเดือละมาชินเสียนได้ผู้บ่เห็นหอดปุ้มบ่ได้ยินว่าคำเบาอีจากหน่อยไก่ตัวมูเจ้ากลับขึ้นเมื่อเพียรผู้โยเฮียนกายพอเห็นหน้าสู้คนใครเล่นโน้ได้มาพบป้าพ่อโดดพ่อแม่บุญตาลาจะมาฟังจากผู้เทเดียวปีนี้เดียนลานที่เราผู้พี่ลากังฟังดันอย่าได้ปากขินเบิ่งเด้อเบิ่งยากเก่าสันหันหาปาปนจนถูกสันแดดกันเผาว่าโอ้ต้นเด้ออุดเสียวโตละโบแลนซ้ำบานมาพากันไปหาขายเจ้าขึ้นหมื่นคำนี่ล่ะพ่ออยากได้ผมมาลำล่ะพ่อหนูพองไว้เอาเงินกังพองขอจนตาสวดแม่นหมอรออดก็จะเมิดเรียนออกเด้อลุงออกจุลิดพวงแห่งจะได้ลุงคำว่าบาทนี่สมใจเจ้าน้องอะไรข้างยากตะบากกวนว่าลำไม่บ่หินถูกสิ่งใดว่าไปเมิดให้คนฮีหรือเบียงทนว่าลำวันนี้ผู้ใดดีเราบ่เป็นลีถึงกะสาตายาพอเอาละน้องวันนี้สิดีให้สร้างเลยสิดีให้สำหรับ
เอาละเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าขึ้นห้านสูงลงห้านต่ำต้องระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์คุณบิดรมารดาคุณครูบาอาจารย์ผู้ประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ไอ้แก่หมอรองหมอลำกวมไกลไปบ่ได้ท่านผู้ใดกวมไกลเรียกเลี้ยวว่าสีดังสีดีสีเจริญไปทางหน้าบ่ได้เพราะฉะนั้นแล้วผมหมอลำมาพี่นั้นหน่อยเราเหนือขอยกไปเหนือเก่าเท่าไปเหนือเสียงคำโบราณเพื่อนว่าเจียมผีเท่าเจียมเจ้ายืนยาเป่าบืนโตเป็นคนผู้หน่อยกันสีโศกสีต้อยต้องมีคู่มีบาต้องกราบไปเบาหาเถิดทุนมันจังเมียละธรรมดาดอกพ่อลูกเอาลืมคุณพ่อคุณแม่เพื่อนว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพื่อนว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าก็ต้องเบิ่งเข้าผูกก็มีหน่วยมีลายคนดีไปใส่กะบ่ตายดอกน้องเมียคนดีไปใส่กะบืดตั้งแต่หมู่ยาเฝ้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องขอบคุณครับขอบคุณหลายๆครับเอาหอดบักแตงโมมาให้เอฟซีข่อยกระไดว่าท่านเอพาอยู่ครับขอบคุณนะคุณแม่เด้อครับผมครับตั้งแต่ไปล่ำมามีมือนี่ละพวงมาไล่งามที่สุดแล้วแม่ตั้งแต่ไปล่ำมาเอาหมอแก้นผู้ละพวงผู้ละพวงเนาะครับอันนั้นก็แม่ครับเอาเหลียอาเดียนซื้อนะอ้าวมาต่อแถวบัดนี้บางท่านสมรักโอ้ได้แล้วเนาะบัดใดเนาะยังก่อนโอ้ยนี่ล่ะเอาไปปัวปากให้มันเท่าปัวเด้อหมอแค่นเด้อขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับขอบคุณครับเอาสวดให้ทั้งคณะเจ้าภาพพิจารอบนะครับผมนี่แหละตัวอย่างที่ดีพี่น้องเมื่อนี้ถือว่าได้เฮ็ดบุญเฮ็ดท่านแล้วสร้างน้ำกระทำบุญขึ้นมาแล้วเนาะก็เฮ็ดให้มันสุดไปเลยว่าจันแม่ว่าเมื่อนี้นี่ละคือบุญนะพี่น้องให้ด้วยความเชื่อว่าหยังเชื่อว่าบาปนี่บุญนี่คุณแม่จะได้สร้างน้ำกระทำบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาญาติพี่น้องผู้ล่วงลับทับขันไปแล้วเพราะฉะนั้นแล้วคำโบราณเพิ่นว่าเจียมผีเต่าเจียมเจ้ายืนยาเป่าบืนโตเป็นคนผู้น้อยกันสีโศกสีต้อยต้องมีคู่มีบาต้องกราบไปเบาหาเถิดทุนมันจังแม่ละธรรมดาดอกพ่อลูกเต่าเหลือมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นว่ามันบ่ดีลูกศิษย์ลืมคุณครูบาอาจารย์เพิ่นว่ามันบ่ถูกเฮ็ดหน้าแต่ต้องเบิ่งเข้าปลูกก็มีหน่อยมีหลายคนดีไปใส่ก็บ่ตายรองน้องแม่คนดีไปใส่ก็บือตั้งแต่หมู่ยาเฝ้าเป็นคนรู้ผิดเหตุผิดข้องให้ไปตามทำน้องอาจารย์สอนและอาจารย์บอกอย่าเป็นคนปอกลอกป่าบ่มีอาจารย์เพิ่นว่าเรียนนำบ่เพิ่นว่าก่อนนำครูผู้ใดรู้ผู้น่าละไรเธอทุนไว้จังแม่นดีคุณครูบาอาจารย์สอนลูกศิษย์หูจักนั้นหูจักดีทุกจังบ่เคยเสียส่วนผู้ขาบ่แม่นเสียลืมครูสิเธอทุนบูชาไว้บ่คือคนบางคนเพิ่นสอนมาได้ดีแล้วลืมความหลังบ่ตาเทียงลำจนมีสื่อเสียงจักไปสอนไว้แต่เข้าบาดความโมเพิ่นยุ่นเอาส่วนตัวผมเพื่อนน้อยดาวเหนือบ่เคยคิดเก่าดาวดูถวยเสียหายสาธุเด้อพ่อผู้สังวานน้อยดาวเหนือพ่อผู้จะรุ่นน้อยดาวเหนือเทเลมน้ำส่องตั้งน้อยแจงให้เป็นแสงเทียนไตเป็นแสงไฟแจงสว่างให้ผู้บานำทางเป็นแสงไฟเดือส่องแก้งให้ลำลองเมื่อวันนี้ให้ลำลองเมื่อวันลายดื้อก้นปางโอ้ยเวนอโอ้ยนอลาเลนาสาธุระลึกถึงคุณครูบาอาจารย์ยกเลี้ยงให้มันไหวว่าโยคู่เพราะฉะนั้นแล้วที่ว่ามามือนี้ว่าการรับร้องห้องโตว่าการรับร้องห้องชิงให้กระยาเฝ้าตีดีกระยาเฝ้ายองให้ไว้หูฟังหูบังสักก่อนเด้อแม่เด้อมามือนี้มีตะความหวานความเสียเอามาแค่สีหนึ่งสักก่อนเดี๋ยวจะได้แม่ฟังดีบ่
กับฟังคักฟังแน่บ่ยันหมอลำอยากไอจักหน่อยนั่งหนาอ่อนซ่อนหลายเสียงตึมต่ำว่าแม่นหมอลำเศร้าเหรอเด้มันว่าแม่นหมอลำมางหันเด้ออย่าเข้าใจผิดเด้อแม่เด้อเกือบใช้จังหวะซื่อเอาฮันนี่เด้อตัวจากนี่ก็เด้อรึกมาแล้วย้อนยานเดินจอดที่ดันดอนดงหน้าบ้านโมบ้านสันบักนั้นดันเด้อแม่นเดินคอน้ำมูเมาเอาญาละเรื่องพระโคสาจารท่านน้ำมูเอาเรียกว่าเทวดันดงดันในนิ่งท่านขังนางสะบอแต่กาสมุดนางเสือไอไหลสุ่งดุนดันลุนพันเรือจินทะเลจินวันปีนกลางบ้านนางซื้อจีนมันกำมูลไล่ไปใหญ่พงตงฟังลาบวโยกจังนะโมอ่านคงสารขอบคุณไม่พอเด้อเอามารับรางวัลสะก่อนหมอแค้นน้ำโอ้ยขอบคุณหลายๆครับเอาไปเป็นฝากมาให้อยู่จังสี่ตัวมันก็เลยขาดตอนสับดอกแม่เนาะขอบคุณนะพอได้20 บาทได้ขึ้น20 ล้านก้มเจ็บใจได้ก้มไข่ใหญ่มีผู้ใดบ่ท่านได้ให้กะนั่งเจ็บอยู่หันหลังมันจะคอยเศร้าไปดอกเอาหันนี่ละพวกกาหันแมงสั่งเกินตังโกนมาจังได้เป็นน้ำมูตูลุมเขามูตูลุมเขากุศลูสันเท่าหนมาเขายังข้าวนั้นแล้วดันป่าซ่องแกงแยงดันดงดันเมืองอันนั้นซึมเมืองวิสันลีเจ้าเศรษฐีทำบุญส่งไฟสารสั่งถึงมองไปกะตึงมองไปกะทะเลปางวังนั่นนาลาพยอนพ่อบอกก็ไปพ่อมูนามูว่าอีกูพันทูถูกจังนี่พ่อมูพันทางถูกลุงวังน้องละแม่น้องมือว่าตอนนี้เป็นเวงว่าใจเป็นเวงวางว่าเล่าวางตัดฟังคุณสันลู่ยังสารวงขังยังสารจักตะลีสู่อันทนังวัวยันลมผ่านมาตาคุณสันลู่เรือแม่เรือละว่าลีร่มไปพ่อบอกนั่งทรงก่อเจ้าก่อคงก่อกูวันนั่นเดินนำโมโมโลใจสู่โมโลมกับผมยันยังบริเลียนไหลไว้เพียงยังเดินเงียงไว้แขนเลี้ยวพระตำทางเลี้ยงละผู้ยังตำพระรุนสอนยังบอลสุนทรลันอยู่สอนลมสอนสามสารตีมาตะคำละคาผู้หับลุงต่างน้ำคุณสันรู้เรือแม่นลือข่าวลงตามปอดปุงเล่นั่นเลี้ยวเฮละฟ้องฟางคงมานั่งน้องซองดูเต้นเดินบอลเลยละเดินลุ่มคนในโมนาโมสามพยายามเดินนำยันกันมาทางจอมีก่อนไม่จอถ้าน้ำมูตัวว่ายันจะได้เดินก่อนแก่ว่าจะไรบัดนี้ไรบัดนี่ไรโยกยังเดินไตเห็นแล้วไม่บ้านผัดปลาตานริมบ้านสารเดือดหน่วยตาหน้ามวยเจ้าต่อเห็นตาหยอดเพราะว่าผู้ใดพ่อนางเอาที่หน้านวลแทนส่วนไว้ก่อนเท่านั้นแล้วสวดจักบาทแน่โอ้ยดังฟังเม็ดฟังมีปั่นฟังเทียดแต่ละแม่ขันฟังเทียดตบมือบ่ได้แต่ฟังล่ำตบมือได้อยู่ก็เป็นลึกมาตะมือเวียนเป็นพ่อแม่พาเทียดสามธรรมะเนาะเพราะฉะนั้นแล้วเทวาโยกแรกแหกงานล่องเปรียบเทียบเสียงใส่แค้นเบิ่งสะกอนแล้วมันสิเข้าที่เข้าทางมันสิถือกับแค้นบ่มือนี้ผู้ใดมาฟังร้องฟังลำขันบ่ท่านได้ปิดไฟอยู่เฮียนกับปิดเบิดสะกอนเด้อจังมาฟังลำเด้อมีเสียบกาน้ำห้อนเสียบตัวถอดออกสะกอนไฟมันสิมาพี่บ่เต็มผู้อยู่เฮียนขันนอนเฮ็ดหยังกันหรือว่าแล้วกับปิดไฟสะกอนไฟมันจังแม่พี่นะมันจังสีเต็มไฟมันเต็มมันมาบ่เต็มเสียบแค่นี้เดี๋ยวนี้ทั้งคนว่าเพิ่นว่าไฟมาบ่เต็มขันผู้ใดนอนเฮ็ดหยังกันจุเงี้ยกับปิดสะกอนว่าซั่นนอนหลับนี่ล่ะเพราะฉะนั้นแล้วยกแรกแห่งหมานบ่มีหยังมาฝากพี่ตอนน้องนอกจากความวันนอกจากความสื่นฟังสบายตามสไตล์หมอลำกอดประยุกต์กว่านี้อาจารย์โยศรีมะลึงตึงตั้งเก่าแซ่กันสะกอนยกแรกแห่งหมานพี่น้องว่าท่านหอดว่าท่านแอนจำรวจไปกำลังออกจากสถานีหาความดังว่าท่านมีหาความดีว่าท่านใดคอยเฮ็ดคอยทำคอยเป็นคอยไปคอยไข่ขจังคอยขายตามตำราเพื่อนว่าท่านต้องไปหาหมอผู้ลังคนหนึ่งไปหาหมอแล้วเป็นยาว่าตื่นตาไตที่เก่าหาปืนหลายกับว่าได้ปืนหลายสีรอบสุนิสาหัวบ้องหอบแต่ย่าเฝ้าอยากตายเพื่อนว่า
อเสียงเจ้าภาพหน่อยทีมงานเจ้าภาพของเฮามีแต่ผู้จบโด่งงามๆมีแต่ผู้รอๆเบิ่งเอาเด้อโชนิสาเด้อเมื่อนี้ถ้าได้มาเป็นลูกไผ่ทั้งทีเอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำเมียนะถึงจังเสียละคุณพอสัตว์เด้อมันลำนั่งเรื่องเรื่องตื่นพอละแม่ตื่นพอที่ต่อถึงตามเรื่องที่เดินเป็นพอที่รอฟังบ้านมวนเรื่องเป็นพอรอฟังบ้านมวนไอ้สัตว์ไทยเรื่องเรื่องพี่น้องละแม่พี่น้องบ้านเลี้ยวมวนดีมักจังสั้นผู้ว่าทางผมส่งเด้อเมียผู้ดีบ่ดีแม่นบ่ดีบ้านลำมันดีบ่ดีสัตว์มาฟังไว้ฟังเอาเด้อละพ่อลันน้อยน้อยลันดีแม่นพันนี่สิดีแต่จำได้ลูกฟ้อนญาติก็นั่งฟ้อนเขาก็ได้เด้อแม่เด้อเอาหันนี่ละขนมพื้นได้แม่นละก็ได้สมน้ำมาโดเด้อนึกเด้อแม่เด้อนักเด้อเกียรติแม่นเทิงเกียรติหลายในหุ่นป่าคนซื่อเด้อบ่ไว้หน้าแม่นไว้ต่ำหัวเด้มันต่ำสร้างคนซื่อเด้อบ่แม่นเสือเด้อบ่แม่นสั่งทางยานบ่มีเอาเสียงคีย์บอร์ดให้หูฟังขึ้นไหมครับผมเมื่อนี่มาพ่อผู้สาวโอ้ยอ่อนซ่อนพ่อกันคือเก่าเฮ้ามืออื่นไปล่ำอยู่อำเภอโน่นสุวรรณจังหวัดบุรีรัมย์แม่อาทิได้ยิ่งเง่าไปเลยหล่ะเบิ่งซ่องลักกระไดเมื่อวานเขามาจากเมื่อวานอยู่อำเภอโน่นสาดอุดรงานมันหลายมันก็เลยชื่อว่าได้แม่เสียงแหบเสียงแหงก็ขอขับประท่านเอาไปไว้สักตอนจะว่าต่อเสียงให้มันเต็มที่ละพี่น้องมือนี่หาวเป็นหาวไปเลยสุนิสาโดนดีเอาเด้อผู้นี้ลำพอเอาเด้อผู้นี้ลำเมียเพิ่นจังมาดึกมาพ่อปั่นนี่ฟังยังฟังเสียงคืนห่วงห่วงเสียงส่งลายแหงโซตะเล่นตีแต่เล่นตาลคนเบิดปานมารัวมาเบิ่งคนลำคนเสียว่าลำเขาใส่กันมาแก่นเอ้ยบ่จันแล้วจันแล้วเจ้ามาแก่นลำสาวลำครับผมบ่แก่นเอ้ยบ่จันแล้วจันแล้วเจ้ามาแก่นลำสาวลำเด้อเมียว่าโดนละลำผู้ใจแก่นตั้งจนลำแก่นเจ้าบ่ทับลำเลี้ยงตีเด้อนั่งดื้อเด้อนั่งดื้อเด้อลำเด้อเมียว่าสิโอนเดี๋ยวบางยันจันใส่แขนสวนจะเล่นเด้อเมียนลายสวนแมนลายซอยตื่นมาเต็มปูดักไฟทำเด้อเมียนแต่จีมาเดิมเอาเรามาหากเป็นละมือเด้อเมียนได้มอเมียนได้มอเขาพาไพ่หนาพี่นั่นเดินพี่นั่นเดินละสิมานั่งกระดาษตาหุ่งหลุมอ้อยเพียงหน้าหน้าบ่จ้อยลอยกะทรงลาบ่หยุดอยู่ยันตะเดาโตแกนแดงแดดวัดตะวันไว้ลุ่งเลี้ยงไอ้แกนรัวเบิ่งมันกันท่าดูกันเด้อเมียนกันเกี่ยวละเมียนอันเจ้าบ่ได้กันบ่ได้ป่าเด้อนั่งเด้อเอวดีหน้าเวทีเอวดีสมบูรณ์พาเรือเมียนตาไม่ทันไอ้พวกละก็เป็นลุงเดิมนั่นลันนะนุ่นวันนี้นะลันนะนุ่นวันนี้นะเว้ยตื่นวันบ่แค่เลยเอาเต้ผมมาพี่นั่นหน่อยดาวเหนือมาเมื่อนี้ถือว่าฝากไว้เป็นลูกในบ้านเป็นหวานในสวนเด้อแม่เด้อหักกับพ่อยหักหลายดอกหักหน่อยจะมาขอให้หักโดนกับพ่อเด้อขอบคุณแรงเชียร์แรงใจของพี่ของน้องเบิร์ดทุกคนเด้อครับผม10 นิ้วบวมคอกับตาเลย10 นิ้วบวมคอกับการเสียงจากพี่นั้นร้องเพลงส่งมาแต่ลำจงได้
เมตตาจะลำจงได้เมตตาช่วยการุณาเจียผมนานๆเสียงหวานหวานก็ลำคนใหม่ท่านเมืองไปซึ่งเขาที่เป็นน้องผู้ใดใจกว่าสวงเราอย่างเพียงเสียงลำแกงหัวแกงว่าแกงหัวแกงหัวให้สู่อันเจ้าสีพอดให้เสียงย่างไม่อายจากชายบ้านดุงพี่ป้านาลุงช่วยเจียผมด้วยพี่ป้านาลุงช่วยเจียผมด้วยแฟนลำจงได้เมตตาแฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวยแฟนลำช่วยเจียผมด้วยแฟนลำช่วยเจียผมด้วยแม่ผมจำไว้ผมไม่ลืมความไม่พอเจียเดินทางเนี่ยพี่นั้นสิบ่ลืมความอาณาพี่น่าเสียงดังคือก่อนให้ดีต้องคือก่อนให้เสียงอ่อนต่อเพลงมาเสียงส่งมาจากแฟนตัวละทุกคนเมตตากับผมมากมิตรรักเมตตากับผมบางกระผมบางแฟนลำจงได้เมตตาแฟนลำจงได้เมตตาช่วยการุณาผมไปได้สวยแฟนลำช่วยเจียผมด้วยแฟนลำช่วยเจียผมด้วยแม่นผมจำไว้ผมไม่ลืมฝากให้มาเจียเดินทางเนี่ยพี่นั้นเจียบ่ลืมพวงตาละพี่นั้นเสียงดังคือก่อนก็คือต้องคือก่อนให้เสียงอ่อนต่อเพลงมาเสียงส่งมาจากแฟนตัวละทุกคนเมตตากับผมมากมิตรรักเมตตากับผมบางกับผมบางยกแรกแห้งมันเลยนะครับเรียกว่าเป็นหน้าที่ของผู้ข่าวหมอลำพี่นั่นหน่อยแล้วเหนือในยกที่สองจะมาเป็นยกแรกของหมอลำไฟยิ่งมอบหน้าที่ให้หมอลำสุนิสาเสียงเล่ไล่บอกจ้ากับวีกับน้องในช่วงต่อไปช่วงนี้ผมลงไปสักปันขอเสียงตบมือส่วนให้จากหวังจากบาทเนี่ยขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอละนอเอาล่ะฮานี่ขอกราบไหว้คุณพระขอเดชะบารมีละคุณภาษีอริยะคุณพระคุณสงฆ์คุณแก้วสามประการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจงมาดลบันดาลทั้งคุณศีลคุณทานคุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์จงมาปกมาคุมเมืองจงมากุมมาบังให้มากังมาเลือมหมอลำเนื้อไว้เป็นจังได้ป่ามายืนซ่อมคักซ่อมเนี่ยเธอเดินมาโอ้ละนอนนนวลให้สองมือยกใส่เก่ากุมกราบคารวะสาธุเด้อคุณพานอพุทโธองค์ลำมือนี่มาลำลองจะลองบุญคุณพ่อผิดอันใดก็ให้ปล่อยแจ้งสองธรรมไหวไปหมดถูกกรรมคุณพระอรหันต์ให้มาปันละวิชาแบ่งภูมิความฝืนมือนี่มาลำสู่สิงก่อนว่าตาให้มาสู่ผู้ขายอะไรข้างห่างนี้ผู้ขาลำมือนี่ยกคอย่อแขนให้ถือกับเสียงแค้นแต่บ่นำจำได้สิละไม่ลำ
สาลีนะวงบาทให้สามารถเก่งกาจมีหน้าสาเลือให้คนสาออกเลือเด่นเป็นประวัตินำลงเรียนเหลือว่าตลอดนำในบ้านอย่ามีมีห่างกันลำลองแอววิทย์จากงานนี่แล้วอันน่ะอย่าเสียให้มีผู้เอื้อเฟื้อสู้ซอยงานหลังให้คนฟังย่อยกมาลำพอใส่ไปลำใส่คนยองลือสาสงเสือให้คนลือแตกจะนำคนแห่ตาม10แม่น้ำสาวแม่น้ำได้ยินหอดมาหาสาลาทุกคนคงบาผู้สั่งสอนความรู้มาสู้มาทำอายามลำยามลองให้เป็นก่อนคงน้องฟังเรื่องวันหัวเพิ่นนาจะนาพงพันผู้ที่สอนความรู้สอนวาดสอนก่อนผู้เฒ่าฟังลืมนอนกานำจนแจ้งยามผู้กาแสดงคอยกู้ว่าขานำมาอยู่ซอยให้ผู้เบาซ้ำหน่อยลงอุ่นอาบคำคุณภาษีเลิศลำลาตนาไตสามให้มาสิงก่อนลำมอนปานเกินน้ำอย่ามียามกัดขอสมองมาใส่ผ่านแว่นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วใครนำปังซอยถึงให้ผู้ฟังทราบสิ่งย้ำก้าวก่อนทะเลงสีสาแดงแนวแต่ให้ก้าวจะจงตามปฏิพันธ์ความบ่ให้ไหลมักเกินน้ำแกงตั้งแต่เวียนสดแกงให้นักหนาตื่นทวีผู้ขาลำอยู่นี่สถานที่ชุมนุมพลพระภูมิอากรักษาเมืองบ้านจงมาบรรดาให้คนเอาฟังสอดให้ยาป่ายาลุงทั้งพ่อแม่และพี่น้องฟังเลยอบอุ่นใจหุ่นบิดามารดาให้มาอยู่ใกล้ใกล้ไหลห่างวังป่าทั้งคุณทำคุณพาตลอดคู่บาพ่อมาซ้อมมาสิ่งอะไรแรมสอดส่องตลอดที่และน้องไก่คู่สุคนพวกควาตัวเวสุนขอกราบไปหมดผู้ละที่มาในงานรวมบุญในวันนี้ขอชนีเนาะเดี๋ยวประนมคงก้มกราบบางที่มันหยาบสาความเบาแต่ละตอนกะยาเป่าเดือดร้อนฟังก่อนโหสีทั้งพระสงฆ์องค์ชี้มาสการขอน้อมขอนมเพราะว่าก่อนลำนี้มีทั้งนี้ทั้งสัวมันลดเป็นเอลีปนเข้าใส่กันลดปนเข้าใส่กันไอ้ทางนั้นคือสิได้ที่เลยเนี่ยน่ะทางหลังน่ะคอยบึ้งอยู่นะถือว่ายกแรกแหกมานเด้อแม่เด้อไหวอ่อย่อคู่ละลึกหาคุณคู่บาอาจารย์สากลเพิ่นว่าสิทธิผู้ใดบ่ระลึกถึงคุณคู่บาอาจารย์แสดงว่าสิทธิผู้นั้นสิบ่เจริญแม่นเจริญไปได้ก็เจริญไปได้บ่โดนเพราะฉะนั้นแล้วคุณแม่พ่องพันเสียงเร่ไล่คุณพ่อวีระโชคคำกองผู้เพิ่นประสิทธิ์ประสาทวิชาความรู้ให้แก่ลูกสาวละอามื้อนี้ผู้ข้าขอยกไว้เหนือเก่าเท่าเนื้อหน้าภาคสาธุต่อรองลงมากราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ผู้เพิ่นเป็นประมุขประธานฝ่ายสงฆ์ในงานค่ำคืนมื้อนี้พร้อมไปด้วยบ่ว่าสิเป็นพี่น้องบ้านของเฮาพี่น้องบ้านไก่บ้านให้บ้านเล่าผู้สาวและผู้บ่าวข้าวเจ้าและข้าวเหนียวที่ให้เกียรติมานั่งฟังร้องฟังล่ำมื้อนี้พิเศษโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่เจ้าภาพของเฮาเจ้าภาพอยู่ทางใดน้อขอเสียงเจ้าภาพหน่อยค่ะนี่ทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเฮามื้อนี้เฮ็ดบุญเบิดเป็นแสนกะบ่ย่านเบิดเป็นล้านกะบ่กลัวเฮ็ดบุญแล้วกะบ่แล้วได้แม่จ้างหมอลองหมอลำจ้างฮอดบ่แม่นมีฮอดรถแห่พุ่นบ่แม่นบ่แม่มีฮอดรถแห่เจ้าภาพจังได๋มาใจดีคักแต่ซบมือสวดให้เจ้าภาพเฮาแน่แนวกินกะแซ่บเอามาให้บักหลายอยู่หลังห้านเนี่ยแต่ว่าได้ยินเจ้าตีอยู่เด้เจ้าตีว่าอีหยังจักแล้วโอ้ลาบแม่ลาบหมูลาบงูอ่ะผมมันหังข้าวยังน้อยอยู่แม่นะมันข้าวอยู่น้อยหนึ่งเด้อแม่เด้อสิพากันตีอยู่ตีกินปานนั้นเนาะโอ้ข้าวเดียวเบิดกันน้ำกะหลายแม่จนว่ากินอิ่มน้ำสำลักเผื่อน้ำพี่น้องเอามาให้เจ้าภาพเอามาให้เป็นแพ็คบักหลายแพ็คได้แม่จนว่าได้ห่อแม่นี่เนี่ยที่มันได้หัวจังได๋บ่ทันแล้วงานอยู่เจ้าลักไปใส่รถตู้ไว้ติเพราะฉะนั้นมื้อนี้ถือว่าเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเฮามื้อนี้ทำบุญทำกุศลมื้อนี้เฮ็ดบุญก็ได้บุญเพิ่นว่าผู้ใดทำบาปก็ได้บาป
เพราะฉะนั้นมื้อนี้ถือว่ามามื้อนี้บ่กล้ารับรองห้องตัวเด้อแม่เด้อเอาบัดที่นี่ถือว่าบ่ทันเว้าหลายยายห่างยกแลกแหกหมานหาหมองอวยหมองลงเดินดงจักหน้อยบัดนี้อาจารย์หมอแค้นโอ้มื้อนี้หมอแค้นโจกะล่างานข่อยเด้อเดี๋ยวนี้ล่าไปถอนแขวพะนะว่าหยังแต่น้ำปวดแขวแม่ อยากน้ำอีเกียม กะจังว่าทันแล้วปวดแขวพะนะล่าใหญ่ล่า2 มือแน่เด้อพะนะว่าอาเทียพี่น้องทางไล่สดถามหาหมอแค้นโจเล่าล่าไปถอนแขว2 มือเป้าดีๆนะหมอแค้นหมอแค้นกับฟังมันจบเกินในเปียงเดี๋ยวนี้โอ้ยเนาะ จะเปียได้จะเปียได้ หมอแค้นโอ้ยข้าได้สิกล้าเว้าคือเชียวข่อยเนาะเจ้ากะหาเว้าเนาะโอ้ยรุ่นพ่อข่อยผู้นี้ ว่าแม่นรุ่นปู่เจ้าผู้ที่หมอแค้น จักแล้วมักจังไดจังบอกเอาเด้อป้าเด้อมื้อนี้หลายรุ่นได้นั่งอยู่หน้าห้านอยู่เนี่ยเพราะฉะนั้นสิสลับซับเปลี่ยนให้เบิดสุคู่สุคนขอบพระคุณพวงมาลัยสวยๆจากเจ้าภาพด้วยนะคะ สีเขากับสุดพอดีเลยแม่ เอาละฮะนี่ขันเอาซ้ำนี่สาก่อนนอลุงสิจุงก่อนหลังผู้ฟังมันหนึ่งสิเดินไปนะหาก่อนมาต่อเดินไปนะหาก่อนมาต่อเอาละนอฮะนี่อย่าฟังมันอย่าวันเด้อถ้าดึกมาแล้วอากาศไผ่เพลสิเลยเดินเบาไปแค่น้อยอ่านหนังสือได้ซอยเป่าแค้นเสียงพอยสาวนั่งแต่เอานี่แม่นเขาใส่นี่ไปชมตาไม่เป็นพันปีทันละพออกจากนั่นก็เลยลำแลเลียวมีกะยอมหั่งบางแค่ทางกังดาวจังแล้วว่ามือก็หนาวลำดวนหอมนวลเงินหัวยังแม่คือดังเด้อดังมือมีสระดังน้องดังเศร้าดงเอ้ยดงมึงสร้างหอมอุดเอามีตั้งแต่แนวเดียวสาวนางเดียวทางลัดป่าพงดงกวางสักนะนั่นอย่างเดียวเนี่ยพอละเนี่ยบ่เห็นน้ำเราไม่แต่ผู้ฟังเนี่ยเห็นเนี่ย มานํกันยังสิไปเดากันอีกอยู่ ว้ายเบิ่งเด้อ บ่แมนศิลข่อยมันข่อยหูจักน้องจักนึงอยู่ดอกมาน้ำกันหั่นน่ะบ่หวังสีน้องสีนึงดอก ว่าจังสันที่อ้ายเอาเฝ้าเอ้ย แต่คันอ้ายบ่มีโอกาส ขอมาคิดอย่างน้องหมอแค้นก่อนจะน้องวันเนี่ยชอยเดี๋ยวล้ำก่อนนี่แล้วจังสายแล้วป๋าเด้อจื้อไว้จะเฝ้าลืมดงเอ้ยมึงสร้างหอมอดเอามีตั้งแต่แนวเดียวสาวนางเที่ยวทางลัดป่าพงดงกงสักนามันต้องไปได้ดังป่าหรือแม่นเสือซาสังละน้ำเป่าเพชรผีหรือแม่นเสือซาสังละน้ำนอแนวคนละจังได้เอาต้นเงี้ยวเดียวเที่ยวนั้นหัวได้ยินเสียงน้ำมาเดินดังนั้นต่อนั่นนาขันโยขายกย่างใหญ่เดินเลยบ่เศร้าได้ยินเสียงเจ็บบ้างอ่อหลอกมันมาอ่อแอขันยาให้ทั้งห้องบัดตั้งไปฟังมาว่าเป็นเสียงชายเอิ้นว่านางเอ้ยถ้าไอ้แน่ว่าเป็นชายแต่มาเอิ้นกูหาสาวนั่งหยุดอยู่ท่าเข้าหนึ่งเลยหายนกไต่ไว้มันตัวรอบกูเดินซาเจกะท่าทั้งนาบังไอ้คนน้องหาอีมาลัดทักท่าของอาแต่กลางนกอันนี้มันสาวงาเก่าอังห้องว่าตากของลาผู้ใดนอปักเสียกไปผู้สู่สันกาคำนั้นเป็นตาหน้าไหนดังไก่จากกันก็เลยดันเดินไปเสด็จเล่นติแค่นดีได้พอนั้นลาโอ้ยผู้ใดปมแห้งกระมูให้ถึงไว้ลอตเตอรี่รางวัลงวดสีมาเด้อแม่เด้อ
สันเดียวผู้ฟังกับมักย่องด้วยกันว่าโต๊ะแห้งตาหนายอันนี้ถือว่ายกแรกแหกหมานขาล่ำใส่แคนเฮ็ดตามพื้นประเพณีอีสานเฮ็ดตามคู่บาอาจารย์ยกแรกแหกหมานล่ำใส่แคนสะกอนก่อนสีเงาใส่ดนตรีเนาะซุมื้อนี้ดนตรีประยุกต์เป็นจังไดลองใส่กันเบิ่งอาจารย์เฮาบัดทีนี้ไปสุนิสามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาในไปวานมาเอาหมอลำผู้อยู่ทั้งหานไปไว้ถ้าเป็นโลกไทยจะคนแน่เด้อแน่เด้อขอเสียงคนโสดหน้าเวทีหน่อยค่ะโอ้ยแม่เขี่ยวมาจุกระยกน้ำมัวบัดเนี่ยเสียได้บ่ดีแม่หมอแทนบ่โสดจังได๋พอเล่าตายสิแม่นอยู่กับว่าจักขอบคุณนะคะทีมงานเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตของเราด้วยนะคะมาคนจะได้มาผู้งามแท้นี่ล่ะเป็นห้านแรกได้นี่จังได๋แล้วก็คิดว่าเฮ็ดผู้งามแต่ผู้เนี่ยพาเขามาใส่เงินมาให้ขอบคุณนะแม่เด้อฮันนี่ถ้าบอกคันเลยก็สั่นก่อนก่อนเอาพ่อคันเลยก็สั่นก่อนก่อนเสียหน้ามาวันเต้นก็เป็นไงเจ้าไอ้เจ้าโหงเจ้าว่าไปเดียวเจ้าได้เงินใส่จังหวะเดี๋ยวเจ้าได้เงินใส่จังหวะให้มันเป็นได้ละเป็นจังมาเต้นจังเดี๋ยวจะได้เงี้ยอีกบ่แม่ก่อนกันสู่ไปอาทิตย์หาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียจังสันที่ว่าแม่เรามีอาหารคนเราตีรุ่นเนี้ยมีอาหารลูกเก็บสิแม่อาจจะเพศเมียข่อยกี่ข่อยไม่ต้อง60ขึ้นเด้เอาตัวหนาหานหลายยุ่งวะเนี่ยสังสาความกันอ่านตาหัวเบาผู้ฟังงานรีบหันสนใจแต่บอกแม่ผู้รอกันมาขังตรงตาผู้ยืนอยู่เดินละเม็ดนาญาสิลงที่ลายสมเสียลายเดินละเม็ดพันแก้มพันกะละเม็ดเป็นไทยทั้งออกบ่อยู่เบาจักขึ้นในเดิมพี่ออยู่เบาจักขึ้นในเดิมพี่ไม่ใช่ใจน้องมากลายพี่ชายมีแฟนหรือยังพี่ชายมีแฟนหรือยังน้องเป็นบักแรงแรงฟังศพตากับตัวดุราก็มองเห็นเธอน้องมือเป่ามองทางใจน้องมือเป่ามองทางใจแล้วทำไมพี่ถึงไม่มองมาจนพี่มาต้องเธอนาจนพี่มาต้องเธอนาพี่ตาสามลำอย่างล่างพี่ตาสามลำอย่างล่างจากพี่น้องอย่าเปิดหนทางจากพี่น้องอย่าเปิดหนทางมาให้พี่บางมาจำรักนะน้องเป็นหมอลำน้องเป็นหมอลำไม่เคยใจดำมาหรอกนะพี่จ้าพี่พาผู้ใหญ่มาพี่พาผู้ใหญ่มาเพื่อทำสัญญาส่วนหนึ่งราคาน้องไม่เท่าเรื่องราคาน้องไม่เอาโอ้ไปตาแล่นลบไปตาแล่นลบว่าท่านเหรอขัดสีมันว้ายมักต้องมักสองอาจารย์ว่าหันแล้วหลงหัดก่อนล่ำหัดใส่แล้วบางอันสนในเจ้าสาวลำสนบ่อสนในเจ้าสาวลำสนบ่อสิลำล้ออาจจะซ้ำในห้องสองอาจหักน้องบ่ต้องห่วงแน่ใดมันหักน้องบ่ต้องห่วงแน่ใดนั่นสิไปลำลองหาเงินเดือนปีว่าจะนั่งไปพี่ใจมันเสียตกอยากกดคงเหล่านี้ไม่ใจสองอยากกดคงเหล่านี้ไม่ใจสองให้ประคองทักดังหากจะเอาเพลงน้องออกติดต่อแค่ตาคนนี้ติดต่อแค่ตาคนนี้จะให้ปีสีห้องหัวใจให้ปีสีห้องหัวใจวายรีบไปวายรีบไปฉันไม่หัวใจไม่ช้ำฉันไม่หัวใจไม่ช้ำเพื่อนฉันอย่าหาว่าใจดำเพื่อนฉันอย่าหาว่าใจดำเจ้าขอดงจับน้ำเท่าสีห้องหัวใจหากใครได้ยินเสียงละอ่ำหาก
ไก่ได้เสียงละอับติดนำบัตรประจำตัวไม่ต้องกลัวเงินทองค่าดอกทองมาเพียงบัตรประชาชนประกันเพียงบัตรประชาชนประกันเงินทองของไปไม่สำคัญอะไรไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผ่ไม่ว่าเจ้าจะเป็นไผ่ถ้าหากสนใจเดี๋ยวไว้เนี่ยนะถ้าสนรักเชิญมาไม่เกี่ยงรักนาถ้าดองถ้าต้องการอย่างสองน้องขอรับรองว่าด้วยใจจริงๆในเกียรติของลูกผู้หญิงในเกียรติของลูกผู้หญิงน้องขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงขอรักจริงไม่มีเปลี่ยนแปลงอันยากาจริงแท้ยาทะเลต้องเนรเพียวกับสาวหมอลำผู้นี้กับสาวสุริสาผู้หญิง15 ปีถึงสามวันละคันได้เป็นละผัวเมียเป็นปลาล้างมึงมาแต่เดือดชนไม่ตื่นเอาให้ลืมเราพลุงแม่ป้าให้ลืมเราพลุงแม่ป้าเห็นป่าแม่นพ่อคืนเต้เพิ่งสังผู้ใดถึงนักพ่อแดงเพิ่งสังผู้ใดถึงนักพ่อก็ต้องเจ้าหน้าให้ต้องออกไม่ต้องไม่ต้องไม่ให้ต้องออกไม่ยกแรกแหกมาถือว่าผ้าบ้อมคือจังออกกำลังกายล่ะเนาะแม่เนาะก่อนสิออกกำลังกายก็ตั้งวอร์มซะก่อนมันจังสิบ่เก็บขี้บ่เก็บร่างกายนี่ล่ะเพิ่นว่าความมวลนี่บ่มีขายผู้ใดอยากได้ต้องลุ้นก่อนเอาเองได้จังสิม่วนบัดนี้เต้ยหาหมองอวยกันละกันค่ะขอบคุณค่ะมันหัวเตอไหวกู้สิมาได้จังเลย เอาแต่เห็นอีเมลแล้วนางตั้งใจฟังก็จังอยากเมียเฮียนนี่เนาะฟังตัวบอสันแมงอยู่เอาไหมอาจารย์มาเป็นเล่าอยากเมียมาเต้ยกันเถิดนะจ๊ะมาเต้ยกันเถิดนะจ๊ะน้องสุนิสาพาลำมอนมาเถอะนะนั่งก่อนมาออกมาป้อนในกันมาเถอะนะจอมควันตาพี่ชายออกมาเต้ยมาเถิดนะพี่เอ้ยมาออกมาเต้ยจะด้วยกันมาออกมาเต้ยจะด้วยกันอาเจ้าลำทางสลาหันกันแล้วทางจังดักลองลองตัวพี่ชายลำมาแล้วลำลองตัวพี่ชายลำมาแล้วลำเตยแม่ใส่กัดแม่ยังนี่ใจเฮ็ดนี่ยังเนี่ยสิจับมือเส้นสายนี่ยังกระเดียวเส้นสายนี่ยังกระเดียวหัวใจเปล่าเปลี่ยวไม่เคยมีใครจะรักกับบ่าวคนนั้นจะรักกับบ่าวคนนั้นไม่เคยสนใจสมหวังสักครั้งไม่ว่าขนาดช่างเกินไม่ว่าแม่สิตีมวยแม่ทาสิจับมือหมอลำแม่เอ้ยจะแม่เจ้าได้เอกลักษณ์เจ้ามากอันน้อยใหญ่หาวก็มูก็บานก็เมี่ยงเขากันกะเจ้าเสียใจล้นน้องบ่มีคนมาปลอบใจเปลี่ยวสุนิสานี่ยังเดินเที่ยวมาบนสายตาบังน้องบังน้องไอ้บังน้องบังน้องบังน้องไอ้บังน้องบังน้องมาซ้อนไอ้มาพี่ชายเอ้ยนั่นละนาโน่นนี่นาละนาโน่นนี่นาไอ้มาสนาบ่สมเพื่อน้องจนละเกินบ่สมสุดยอด